วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูง่ายๆมาฝากกับหม้อทอดไร้น้ำมันกันอีกแล้วนะคะกับหมูทอดน้ำปลานะคะหม้อทอดไร้น้ำมันสำหรับคนทานคีโตค่ะซึ่งบอกเลยทำง่ายมากๆค่ะแต่มีเคล็ดลับทำอย่างไรให้หมูนั้นชุ่มฉ่ำค่ะไม่แห้งจนเกินไปนะคะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะเลือกนะคะเนื้อหมูนะคะสันคอหมูในลักษณะที่มีมันติดนิดๆนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะค่อยๆหั่นนะคะความหนาโดยประมาณเนี่ยประมาณ5เซนติเมตรนะคะหั่นในลักษณะอย่างนี้ได้แล้วนะคะเรามาทำในส่วนของซอสสำหรับหมักกันนะคะขั้นตอนแรกเราจะใช้นะคะในส่วนของน้ำมันหอยคีโตค่ะใส่ลงไปเลยนะคะซีอิ๊วขาวคีโตค่ะตามด้วยน้ำปลาคีโตค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเนาะวันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะถุงมือหมดก็เลยเอาง่ายๆแต่ล้างมือแล้วเนาะหลังจากนั้นค่ะเอาหมูลงไปหมักเลยนะคะที่เราหั่นไว้แนะนำหมักทิ้งไว้อย่างน้อยๆนะคะ 30-40 นาทีค่ะหลังจากนั้นเรามาทอดกันเลยจ้าในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเราจะเอาหมูลงไปเลยค่ะวางเรียงในลักษณะอย่างนี้เลยค่ะไปทอดกันนะคะอุณหภูมิที่ทำให้หมูชุ่มฉ่ำนะคะที่แนะนำนะคะอยู่ที่160องศาค่ะและเป็นเวลา10นาทีนะคะแต่ถ้าเกิดใครหั่นหนากว่านี้ปรับเวลาขึ้นนะคะหลังจากนั้นพอ10นาทีผ่านไปนะคะไวเหมือนโกหกเลยเราก็พลิกกลับค่ะพลิกกลับในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันต่อนะคะเป็นเวลา10นาที160องศาเหมือนกันค่ะเราจะได้หมูที่ฉ่ำมากนะคะจากการหั่นเห็นไหมคะเนื้อจะไม่แห้งเลยนะคะแล้วชุ่มฉ่ำมากๆค่ะถึงซอสนะคะคีโตเลยนะคะเราทานคีโตได้แต่แบบอร่อยกันเลยค่ะทีนี้นะคะหลังจากเราหั่นแล้วเรามาเทียมพริกน้ำปลากันนะคะเราจะใช้น้ำปลาคีโตค่ะตามด้วยนะคะพริกป่นค่ะมะนาวค่ะปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะในขั้นตอนนี้นะคะแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันเรามาจิ้มกินกันเลยค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะได้หมูทอดน้ำปลาหม้อทอดไร้น้ำมันกันแล้วนะคะเมนูนี้อยากให้ทุกคนลองทำกันดูค่ะรับรองไม่ผิดหวังแน่ทั้งง่ายและอร่อยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ